ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าข้อมูลมหาศาลเกี่ยวกับโลกที่เราเคยอ่านผ่านตัวอักษรหรือฟังผ่านสถิติแท้จริงแล้วรูปร่างของมันดูเป็นอย่างไรเมื่อมองจากอวกาศคลิปนี้อับดุลไททูบได้พาทุกคนเดินทางข้ามขีดจำกัดของการรับรู้เดิมๆทะยานขึ้นไปสบตาโลกใบนี้ผ่านดวงตาอัจฉริยะของดาวเทียมเพื่อเปลี่ยนตัวเลขที่แห้งแล้งให้กลายเป็นภาพเหตุการณ์จริงและเผยความลับของบ้านหลังสีน้ำเงินใบนี้ในมุมมองที่ทุกคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อนครับมหาสมุทรคือระบบที่ใหญ่และสำคัญที่สุดของโลกจนเราเรียกว่าดาวสีน้ำเงินเพราะน้ำครอบคลุมพื้นที่ถึง 71% หรือราว 361 ล้านตารางกิโลเมตรและกักเก็บน้ำไว้ถึง 96.5% ของโลกด้วยปริมาตรมหาศาลถึง 1.332 พันล้านลูกบาศก์กิโลเมตรหากนำน้ำทั้งหมดมาเทราบบนพื้นผิวโลกจะมีความหนาเกือบ 2,700 เมตรและหากนำเกลือทั้งหมดในมหาสมุทรมาทำให้แห้งและปูทับพื้นโลกจะได้ชั้นเกลือหนาถึง 166 เมตรหรือสูงเท่ากับตึก 40 ชั้นปัจจุบันเราแบ่งมหาสมุทรออกเป็น 5 แห่งหลักโดยมีมหาสมุทรแปซิฟิกใหญ่ที่สุดครอบคลุมพื้นที่เกือบ 1 ใน 3 ของโลกตามด้วยแอตแลนติกอินเดียมหาสมุทรใต้และอาร์กติกแม้ความลึกเฉลี่ยจะอยู่ที่ 3,688 เมตรแต่จุดที่ลึกที่สุดอย่างร่องลึกมาเรียนาในแปซิฟิกนั้นลึกถึง 11,000 เมตรซึ่งลึกกว่าความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์ขึ้นไปอีกกว่า 2 กิโลเมตรด้วยพื้นที่อันกว้างใหญ่การเปลี่ยนแปลงของมหาสมุทรจึงชี้ชะตาโลกเช่นปรากฏการณ์เอลนีญาลานีญาที่เกิดจากการเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำในแปซิฟิกจนส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศทั่วโลกทั้งฝนตกหนักและภัยแล้งรุนแรงแต่ที่น่าเหลือเชื่อคือแม้เราจะมีเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ปัจจุบันเราสำรวจก้นมหาสมุทรอย่างละเอียดได้เพียง 5-10% เท่านั้นซึ่งถือว่าน้อยกว่าการสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์เสียอีกมหาสมุทรจึงยังคงเป็นดินแดนลี้ลับที่รอคอยการค้นพบอยู่ใต้โลกสีน้ำเงินใบนี้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาหรือแผ่นกระดาษขาวแห่งแอนตาร์กติกาคือมวลน้ำแข็งบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่ทวีปถึง 98% หรือประมาณ 14 ล้านตารางกิโลเมตรซึ่งใหญ่พอๆกับสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกรวมกันแผ่นน้ำแข็งมหาศาลนี้มีความหนาเฉลี่ย 2.2 กิโลเมตรโดยจุดที่หนาที่สุดคือ Astrolabe Subglacial Basin ซึ่งหนาถึง 4.9 กิโลเมตรกักเก็บน้ำจืดไว้ถึง 61% ของโลกหากมันหลอมละลายทั้งหมดระดับน้ำทะเลทั่วโลกจะสูงขึ้นประมาณ 58 เมตรซึ่งมากพอจะจมเมืองสำคัญอย่างกรุงเทพนิวยอร์กและเซี่ยงไฮ้ให้หายไปใต้บาดาลโครงสร้างหลักแบ่งออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ East Antarctic Ice Sheet ที่ใหญ่และเสถียรที่สุด West Antarctic Ice Sheet ที่บางกว่าและเสี่ยงต่อการพังทลายเพราะตั้งอยู่บนพื้นหินต่ำกว่าระดับน้ำทะเลและสุดท้ายคือ Antarctic Peninsula บริเวณคาบสมุทรที่อุณหภูมิสูงขึ้นเร็วที่สุดข้อมูลยืนยันว่าตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2025 แผ่นน้ำแข็งบนบกสูญเสียมวลเฉลี่ยถึง 135 พันล้านตันต่อปีส่งผลให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นประมาณ 0.4 มิลลิเมตรต่อปีแม้จะมีหิมะตกสะสมบ้างแต่ว่าการสูญเสียน้ำแข็งยังคงรุนแรงและต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นวิกฤตที่โลกไม่สามารถละสายตาได้ช่องแคบยิบรอลตาคือจุดเชื่อมที่สำคัญที่สุดระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมันแยกทวีปยุโรปอย่างสเปนและแอฟริกาอย่างโมร็อกโกออกจากกันด้วยระยะห่างเพียง 13 กิโลเมตรณจุดที่แคบที่สุดและมีความยาวตลอดช่องแคบประมาณ 58 กิโลเมตรจากมุมมองดาวเทียมจะเห็นภาพน้ำทะเลสองสีชัดเจนน้ำแอตแลนติกสีน้ำเงินเข้มไหลเข้าเมดิเตอร์เรเนียนทางผิวน้ำขณะที่น้ำเมดิเตอร์เรเนียนที่อุ่นและเค็มกว่าไหลออกไปยังแอตแลนติกทางชั้นลึกใต้ผิวน้ำการแลกเปลี่ยนนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องทุกวันราวกับหลอดเลือดแดงที่ควบคุมการหมุนเวียนน้ำเกลือและสารอาหารระหว่าง2มหาสมุทรโดยมีสันดอนใต้น้ำคามารินัลทำหน้าที่เป็นคอขวดจนเกิดกระแสน้ำวนและคลื่นภายในขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้ไกลจากอวกาศ
ปัจจุบันยิบรอลตาคือเส้นทางเดินเรือที่คับข้างที่สุดแห่งหนึ่งของโลกโดยมีเรือสินค้าผ่านเฉลี่ยทุก5นาทีหรือประมาณ300ลำต่อวันทว่าในอดีตเมื่อ 5.96 ล้านปีก่อนที่นี่เคยเป็นเพียงทะเลทรายเกลืออันแห้งแล้งจนกระทั่งเมื่อ 5.33 ล้านปีก่อนได้เกิดเหตุการณ์ซันเคลียร์ฟลัดหรือน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกน้ำจากแอตแลนติกมหาศาลพุ่งทะลักเข้าเติมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนให้เต็มอีกครั้งในเวลาเพียงไม่กี่เดือนถึง2ปีทำให้นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าน้ำท่วมที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีหลักฐานทางธรณีวิทยามาดากัสการ์คือเกาะที่ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรอินเดียและใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกด้วยพื้นที่ประมาณ 587,041 ตารางกิโลเมตรตั้งอยู่ห่างจากชายฝั่งแอฟริกาประมาณ400กิโลเมตรเกาะแห่งนี้แยกตัวจากแผ่นดินใหญ่แอฟริกามาแล้วกว่า160ล้านปีและแยกจากอินเดียราว88-90 ล้านปีจนกลายเป็นทวีปน้อยที่มีเส้นทางวิวัฒนาการเป็นของตัวเองอย่างสมบูรณ์ผลลัพธ์คือกำแพงน้ำที่กว้าง400กิโลเมตรนี้กลายเป็นเครื่องกั้นทางพันธุกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดส่งผลให้มาดากัสการ์มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงติดอันดับโลกโดยมากกว่า 90% ของสิ่งมีชีวิตที่นี่เป็นสายพันธุ์เฉพาะถิ่นที่พบได้แค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแบ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 92% พืช 89%และสัตว์เลื้อยคลานถึง 95% ที่หาจากที่ไหนในโลกไม่ได้อีกแล้วยกเว้นที่มาดากัสการ์ที่นี่คือศูนย์รวมของกิ้งก่ากว่าครึ่งโลกรวมถึงกิ้งก่าที่เล็กที่สุดในโลกอย่างบรูคเคเชียไมคราซึ่งเป็นผลจากการวิวัฒนาการบนเกาะที่ไร้สัตว์นักล่าขนาดใหญ่มานานนับ160ล้านปีการไม่มีสิงโตเสือไฮยีน่าหรือแม้แต่ช้างทำให้สัตว์พื้นเมืองที่นี่พัฒนาสายพันธุ์แบบไร้ศัตรูจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่แปลกประหลาดและหาดูได้ยากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกจากมุมมองดาวเทียมเราจะเห็นลมหายใจของโลกในรูปแบบแถบสีเขียวน้ำเงินสดใสกว้างหลายร้อยกิโลเมตรลอยอยู่บนผืนน้ำมันคือการระเบิดตัวของแพลงก์ต้นพืชทะเลขนาดจิ๋วที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่เมื่อรวมตัวกันนับล้านเซลล์มันจะเปลี่ยนสีมหาสมุทรจนดาวเทียมอย่างนาซาและล่าสุดคือเพสที่เปิดตัวในปี 2024 สามารถตรวจพบความหลากหลายของพวกมันได้ละเอียดที่สุดในประวัติศาสตร์แม้จะมีขนาดเล็กกว่า 0.2 มิลลิเมตรและคิดเป็นมวลชีวภาพน้อยกว่า 1% ของโลกแต่แพลงก์ต้นพืชเหล่านี้คือปอดของมหาสมุทรที่แท้จริงพวกมันทำหน้าที่สังเคราะห์แสงดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และผลิตออกซิเจนให้โลกถึง 50% ของทั้งหมดที่เราใช้หายใจซึ่งเทียบเท่ากับป่าฝนทั่วโลกบนบกรวมกันนอกจากจะเป็นต้นทางของอากาศบริสุทธิ์แพลงก์ต้นยังเป็นรากฐานของห่วงโซ่อาหารและเป็นอาหารหลักของสัตว์ทะเลทุกระดับตั้งแต่กุ้งตัวจิ๋วไปจนถึงวาฬสีน้ำเงินหากปราศจากสิ่งมีชีวิตจิ๋วเหล่านี้มหาสมุทรที่กว้างใหญ่จะกลายเป็นเพียงทะเลทรายทางชีวภาพที่ไร้ชีวิตโดยสิ้นเชิงเมื่อถอยกล้องดาวเทียมออกไปไกลที่สุดจนเห็นโลกทั้งใบลอยเด่นกลางความมืดมิดเราจะพบกับ Blue Marble ภาพถ่ายโลกเต็มใบที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์บันทึกไว้เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปี 1972 โดยนักบินอวกาศฮาริสัน ชมิดจากภารกิจอพอลโล 17 ขณะที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ 29,000 กิโลเมตรภาพนี้ปรากฏให้เห็นทวีปแอฟริกาคาบสมุทรอาหรับอินเดียและแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาที่ขาวโพลนท่ามกลางมหาสมุทรสีน้ำเงินกว้างใหญ่ที่ไร้เส้นแบ่งเขตแดนใดๆในปัจจุบันเรามีดาวเทียม Discover ณจุดลากรองพอยต์ 1ที่คอยบันทึกภาพด้านสว่างของโลกแบบเรียลไทม์ 12-22 ครั้งต่อวันมาตั้งแต่ปี 2015 ซึ่งภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งการหดตัวของแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาการขยายตัวของทะเลทรายซาฮาราและป่าฝนที่ลดลงจากการตัดไม้ทำลายป่าอย่างชัดเจนจากอวกาศล่าสุดในภารกิจอาร์ทิมิส 2 ที่มุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ได้มีการเผยแพร่ภาพ Hello World ซึ่งถ่ายโดยรีด ไวส์แมนนักบินอวกาศนาซาภาพนี้แสดงให้เห็นโลกเหนือมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันออกปรากฏพื้นที่คาบสมุทรตอนเหนือคาบสมุทรไอบีเรียและช่องแคบยิบรอลตาอย่างชัดเจนรวมไปถึงแสงไฟจากเมืองตามชายฝั่งบราซิลที่ลอดผ่านกลุ่มเมฆออกมานี่คือหนึ่งในภาพชุดแรกที่ถูกส่งกลับมาโดยลูกเรืออาร์ทิมิส 2 และนับเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 54 ปีที่มนุษย์ได้เห็นภาพโลกในมุมกว้างเช่นนี้อีกครั้งนับตั้งแต่ภารกิจอพอลโล 17 เมื่อเดือนธันวาคม ปี 1972 Blue Marble ไม่ได้เป็นเพียงภาพถ่ายที่สวยงามแต่มันคือประสบการณ์ที่เปลี่ยนวิธีคิดต่อโลกและชีวิตไปอย่างสิ้นเชิง
นักบินอวกาศที่สัมผัสความรู้สึกนี้เรียกมันว่า Overview Effect ซึ่งบัญญัติโดยนักปรัชญาแฟรงค์ไวท์ในปี 1987 ที่อธิบายว่าจากมุมมองบนอวกาศนักบินอวกาศจะมองไม่เห็นพรมแดนของประเทศเส้นแบ่งทางศาสนาหรือความขัดแย้งทางการเมืองแต่จะเห็นโลกเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มนุษย์ทุกคนต้องอยู่ร่วมกันการเห็นชั้นบรรยากาศที่บางมากทำให้เกิดความรู้สึกว่าโลกนั้นเปราะบางและกระตุ้นให้เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำหรับนักบินอวกาศหลายคนเปลี่ยนความรู้สึกจากที่เคยคิดว่าบ้านคือเมืองหรือประเทศที่ตนเกิดกลายเป็นว่าโลกทั้งใบคือบ้านและพวกเราทุกคนคือชาวโลกสายพันธุ์เดียวกันที่เคยฝากรอยประทับมือไว้บนผนังถ้ำเมื่อ 67,000 ปีก่อนในสเปนเพื่อยืนยันการมีอยู่ของตนเองจนถึงวันนี้เรามาไกลถึงจุดที่สามารถมองกลับลงมาเห็นบ้านทั้งหลังได้ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของโสมเกาหลีที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือว่านอนไม่พอพร้อมทั้งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยครับเป็นการทำงานร่วมกันแบบ Dual Effect คือกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวพร้อมกับช่วยผ่อนคลายจิตใจด้วยคุณสมบัติของ CBD ผู้ใช้บางคนสามารถลดปริมาณการดื่มกาแฟในระหว่างวันลงได้อย่างชัดเจนโดยยังคงรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ